วัสดีค่ะวันนี้นะคะเชเอมจะมาอ่านใบงานภาษาไทยนะคะกระเบื้องกระป๋องกระเป๋ากระโปรงกระรอกกลัวกว่ากอดก่อนกะหน้าต่อไปนะคะก็กบกระจุกกระจุยกระดิ่งกระดุมกระโดดกระต่ายกระถินกระเทียมสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ